ครูสอนร้องเพลงที่ร้องอุปกรณ์ได้18ภาษาจบสถาบันดนตรีที่รับคนปีละไม่กี่สิบคนเคยยืนเดี่ยวบนเวทีคาร์เนกี้ฮอลล์ที่นิวยอร์กอยู่ๆก็มานั่งกดดูคลิปเด็กสาวภูเก็ตวัย16ถือกีตาร์แล้วดูจบปุ๊บก็พิมพ์ชื่อคลิปตัวเองว่าสมบูรณ์แบบไปเลยไม่มีคำว่าเกือบไม่มีคำว่าน่าจะคุณผู้ชมครับนี่คือช่อง The Charismatic Voice ของ Elizabeth Saroff ที่คนในวงการเสียงร้อทั่วโลกยอมรับกันว่าเป็นเบอร์ต้นๆและคลิปที่ปล่อยเมื่อวันที่21สิงหาคมยอดวิวขึ้นไปแตะ 129,000 แล้วแต่ที่คนไทยแชร์กันจนสะเทือนไทม์ไลน์ไม่ใช่คำชมช่วงต้นคลิปนะฮะมันคือประโยคที่เจ้าตัวพูดตอนท้ายซึ่งแรงกว่าที่ใครคาดไว้เยอะเดี๋ยวผมเก็บไว้เล่าตอนจบเอาเรื่องคนพูดก่อนเพราะคนละชั้นกับช่อง Reaction ทั่วไปที่เราคุยกันมาหลายรอบทั้งฝั่งของตัวอลิซาเบธเนี่ยพื้นเพเป็นนักร้องโซปราโนอาชีพเรียนจบโอเบอร์ลินต่อโทที่สถาบันเคอร์ติสเคยอยู่คณะอุปกรณ์ที่เยอรมนีเดินสายร้องมาทั้งยุโรปเอเชียอเมริกาแล้วปี 2557 ถึงจะมาเปิดช่อง YouTube ตอนนี้คนติดตาม 2,200,000 คนยอดดูสะสมทั้งช่อง 569 ล้านครั้งคำโปรยประจำช่องคือทำให้เรื่องการร้องเพลงเลิกเป็นเรื่องลึกลับและที่สำคัญกว่านั้นเมื่อปีที่แล้วแกไปตั้งกองทุนวิจัยของตัวเองขึ้นมาเพื่อจ้างมหาวิทยาลัยทำวิจัยเรื่องกล่องเสียงส่วนบนโดยเฉพาะเห็นภาพไหมฮะว่าทำในคำพูดของคนนี้มันหนักกว่าคนอื่นมันไม่ใช่คนดูที่นั่งอึ้งแล้วบอกว่าเก่งมันคือคนที่พูดถึงกล้ามเนื้อทีละมัดได้ว่าเด็กคนนี้ใช้อะไรอยู่ทีนี้มาที่ตัวคลิปพอเปิดโชว์เพลง Hysteria ขึ้นมาปุ๊บอลิซาเบธบอกว่าขนลุกทันทีตั้งแต่ไม่กี่วินาทีแรกแล้วใช้คำว่าการเปิดตัวแบบนี้คือการนิยามคำว่าไฟฟ้าช็อตกันใหม่ที่แกทึ่งเป็นพิเศษคือน้องเนเน่ไม่ได้เปิดเพลงด้วยคอร์ดง่ายๆแล้วค่อยร้องแต่เปิดด้วยแนวกีตาร์ระดับที่ศิลปินเดี่ยวเขาใช้อวดฝีมือกันแกเลยฟันธงเลยว่านี่ไม่ใช่นักร้องที่บังเอิญเล่นกีตาร์เป็นแต่เป็นนักดนตรีที่คุมได้ทั้งเสียงร้องและเครื่องดนตรีพร้อมกันจริงๆและมีอีกจุดที่ครูสอนร้องเพลงเท่านั้นจะจับได้คือเรื่องจังหวะแกชมว่าการลากสไลด์โน้ตของน้องเนเน่มันมีชีวิตไม่ได้แข็งเป๊ะเหมือนคนเล่นตามเสียงเคาะในหูแล้วเรื่องเสียงเคาะในหูเนี่ยสำคัญยังไงอธิบายบ้านๆนะครับนักดนตรีเวลาเล่นสดส่วนใหญ่จะมีหูฟังข้างหนึ่งคอยเคาะจังหวะให้เหมือนมีเมโทรนอมนำอยู่ตลอดแต่ในโชว์นี้น้องเนเน่คุมจังหวะเองล้วนๆเหมือนวิ่งมาราธอนโดยไม่แอบดูนาฬิกาเลยสักครั้งแล้วเข้าเส้นชัยตรงเวลาเป๊ะจุดที่3ที่แกกรีดคือ Line Bass ในเพลงต้นฉบับน้องเนเน่ยกมาเล่นบนกีตาร์อีฟลาไฟได้แถมยังแทรกเสียงฮาร์โมนิกใสๆปลายสายเข้าไปอีกพูดง่ายๆก็คือไม่ได้เล่นให้ครบโน้ตเฉยๆแต่ยังมีที่ว่างเหลือพอจะใส่ลูกเล่นของตัวเองเข้าไปด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า Line Bass ที่ว่านี่มันหินขนาดไหนในวงการแต่ก่อนอื่นขอลากคุณผู้ชมเข้าห้องเรียนกายวิภาคสักพักเพราะนี่คือส่วนที่ทั้งคลิปให้เวลามากที่สุดและเป็นเรื่องที่คนไทยเข้าใจผิดกันมานานคือแบบนี้ครับความเชื่อเดิมของคนทั่วไปคือร้องว่ากร้องกรีดแบบเพลงร็อกหนักๆเดี๋ยวเส้นเสียงพังเป็นตุ่มผ่าตัดจบอาชีพอลิซาเบธบอกว่าไม่จริงเสมอไปและสิ่งที่น้องเนเน่ทำอยู่บนเวทีนั้นเป็นวิธีที่ปลอดภัยไม่กินสุขภาพเสียงกลไกมันอยู่ตรงนี้ครับเสียงแตกพร่าที่เราได้ยินเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเส้นเสียงจริงที่ใช้ร้องเพลงแต่เกิดจากเนื้อเยื่อและกระดูกอ่อนชิ้นเล็กๆที่อยู่เหนือเส้นเสียงจริงขึ้นมาอีกชั้นพอเราบีบช่องตรงนั้นให้แคบลงแล้วปล่อยลมผ่านเนื้อเยื่อกับกระดูกอ่อนคู่เล็กๆด้านหลังกล่องเสียงมันจะสั่นรัวเองเหมือนลิ้นแคนที่สั่นเองเมื่อลมผ่านเสียงที่ออกมาก็ดุก็แตกก็หยาบทั้งที่เส้นเสียงจริงข้างล่างยังทำงานเบาๆตามปกติโอ้โหตรงนี้แหละที่พลิกความเชื่อทั้งกระดานเพราะมันแปลว่าเสียงดุที่ฟังแล้วเหมือนขูดคอจริงๆแล้วเป็นงานของอวัยวะคนละชิ้นกับที่เราใช้ร้องเพลงหวานๆแล้วที่แชร์กันเยอะคือเรื่องเสียงเชื่อมตัว Y น้องเนเน่จะใส่เสียงคล้ายๆเย่หรือเย่ก่อนจะวากออกมาเต็มๆฟังผ่านๆนึกว่าเป็นแค่ลูกเล่นเท่ๆแต่ในทางกลไกมันคือการเซตท่าให้ลำคอก่อนออกแรงเพราะเสียงตัว Y มันบังคับให้โคนลิ้นยกขึ้นช่องด้านบนแคบลงแล้วลมถูกกักไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องพอดีเหมือนคนจะยกกระสอบข้าวสารเขาจะย่อเข่าตั้งหลังให้ตรงก่อนไม่ใช่ก้มลงกระชากดื้อๆใครกระชากดื้อๆก็หลังพังตั้งแต่ใบแรกแต่ถ้าย่อเข่าถูกยกได้ทั้งวันไม่เจ็บและไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เป็นแค่ความเห็นของครูคนหนึ่งนะฮะทางฝั่งของตัวอลิซาเบธเองเนี่ยเคยพาศิลปินสายกรีดร้องคนหนึ่งไปเข้าเครื่องตรวจที่มหาวิทยาลัยยูทาห์มีทั้งการวัดสัญญาณไฟฟ้ากล้ามเนื้อและถ่ายภาพในลำคอขณะร้องจริงซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนผลออกมาคือสุขภาพเส้นเสียงของศิลปินคนนั้นดีมากทีมวิจัยถึงกับบอกว่าอ้าปากค้างแล้วตัวเลขที่แรงที่สุดคือพอร้องเสร็จเจ้าตัวให้คะแนนความล้าของตัวเองแค่2 จาก 10แถมพูดคุยด้วยเสียงปกติต่อได้ทันทีนักบำบัดการพูดที่อยู่ในทีมสรุปว่าการคำรามแบบนั้นสร้างความเครียดให้เส้นเสียงน้อยกว่าการพูดคุยธรรมดาซะอีก2 จาก 10นะครับ2คนที่กรีดเสียงจนคนดูขนลุกทั้งหอกลับล้าน้อยกว่าคนที่นั่งคุยโทรศัพท์ทั้งบ่าย
แต่ต้องบอกกันตามตรงว่าอีกด้านหนึ่งก็จริงคือของแบบนี้ถ้าทำผิดวิธีก็พังได้เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าตะโกนมั่วแล้วจะรอดต่างกันตรงคำเดียวคือคำว่าเทคนิคซึ่งอลิซาเบธชี้ว่าน้องเนเน่มีครบแล้วที่แกชมต่อคือดุแล้วยังหวานได้ด้วยเพราะพอออกจากท่อนวากน้องเนเน่กลับมาคุมเส้นเสียงจริงได้เนียนมีเสียงสั่นรัวๆปลายประโยคมีการเชื่อมโน้ตแบบลื่นไหลไม่สะดุดเก็บกลิ่นความหวานแบบต้นฉบับไว้ครบส่วนท่อนขึ้นเสียงสูงสุดของเพลงแกใช้คำว่าน้องเนเน่รวบเสียงให้คมเหมือนลำแสงเลเซอร์เสียงเลยพุ่งทะลุออกไปโดยไม่มีอาการแตกหรือเพี้ยนรวมความแล้วในสายตาคนที่ฟังเสียงคนมาทั้งชีวิตเด็กคนนี้เปลี่ยนโหมดไปมาระหว่างหวานกับดุดได้ในประโยคเดียวกันโดยไม่มีรอยต่อให้จับเอาล่ะกลับมาที่ไลน์เบสที่ผมค้างไว้คุณผู้ชมครับเพลงนี้ของวง Muse ออกมาตั้งแต่ปีคศ 2003 และไลน์เบสของ Chris Wolstenholme ในเพลงนี้ถูกโหวตให้เป็นไลน์เบสที่ดีที่สุดตลอดกาลจากการสำรวจของนิตยสารดนตรีเมื่อปีคศ 2011 ชนะเพลงระดับตำนานอย่าง Another One Bites the Dust ของวง Queen ไปเลยความหินของมันคือต้องรัวโน้ตถี่ยิบต่อเนื่องเกือบ 4 นาทีเต็มห้ามหลุดห้ามช้าห้ามล้าคนแต่งเองยังเคยบอกว่าเล่นสดแล้วเหนื่อยทีนี้เอามาเล่นบนกีตาร์ไฟฟ้าซึ่งสายเล็กกว่าระยะนิ้วต่างกันแล้วมือขวายังต้องคุมความหนักเบาไม่ให้เสียงพร่าพร้อมกันนั้นปากก็ต้องร้องต้องวากต้องเก็บลมหายใจให้ทันแล้วสมองยังต้องนับจังหวะเองอีกเหมือนมือขวาตีกลองมือซ้ายเคาะฉิ่งแล้วปากยังร้องหมอลำได้ครบทุกคำคนที่ทำแบบนี้ได้ในบ้านเราก็มีแต่ทำได้ตอนอายุ16บนเวทีที่มีคนดูสดเป็นพันแล้วออกทีวีทั้งประเทศอันนี้แหละที่หายากฮะแล้วอายุ16มันแปลกตรงไหนทำไมฝรั่งถึงย้ำกันนักอลิซาเบธเทียบไว้ตรงๆว่าของแบบนี้ปกติจะเจอในคนที่ตระเวนทัวร์มาแล้ว10 ปีอายุ26ขึ้นไปลองดูตัวอย่างจริงนะครับลิซซี่เฮลนักร้องนำหญิงวง Hailstorm ที่ถือเป็นเบอร์หนึ่งของสายร็อกหญิงเจ้าตัวตั้งวงตั้งแต่อายุ13เพิ่งมาจับกีตาร์จริงจังตอนอายุ16เซ็นสัญญาค่ายใหญ่ตอนอายุ22แล้วกว่าจะได้ออกอัลบั้มแรกก็ปาเข้าไป26ระหว่างนั้นคือเล่นสดปีละ200กว่างานจนทุกวันนี้ผ่านมา28ปีถึงบอกว่าแทบไม่ต้องวอร์มเสียงแล้วเห็นไหมฮะว่าเส้นเวลามันห่างกันแค่ไหนสิ่งที่คนนึงใช้เวลา10 ปีบนรถทัวร์กว่าจะได้มาเด็กภูเก็ตคนนี้เอามาวางบนเวทีตั้งแต่ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม5แล้วปมสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดในคลิปนี้คือตอนที่โฮวี่มันเดลถามน้องเนเน่ว่าคิดยังไงกับโชว์ตัวเองแล้วน้องหัวเราะแล้วตอบว่าหนูเล่นเป๊ะเลยนะใช่ไหมบางคนฟังแล้วอาจสะดุดเอ๊ะเด็กอะไรมั่นใจขนาดนี้แต่อลิซาเบธกลับชมเรื่องนี้หนักมากบอกว่าความมั่นใจคือหัวใจของการแสดงสดเพราะบนเวทีคุณไม่มีเวลากลับไปแก้ถ้าตัวเองยังไม่เชื่อมือตัวเองคนดูจะรู้ทันทีตั้งแต่โน้ตที่2ผมมองว่าประโยคนั้นไม่ใช่การอวดมันคือคำของช่างที่วางเครื่องมือลงแล้วบอกว่างานเสร็จไม่ต้องกลับมาแก้อีกเอาล่ะไปต่อครับทีนี้ย้อนกลับไปดูเส้นทางสั้นๆรอบออดิชั่นเพลงซอมบี้ทั้งโลกมองน้องเนเน่เป็นเด็กผู้หญิงขี้อายที่กล้าหาญยกกีตาร์ขึ้นมาแล้วเสียงดีมาถึงรอบนี้ภาพนั้นถูกลบทิ้งหมดกลายเป็นนักดนตรีที่เล่นแนวยากระดับโปรเอเชียร้องดุก็ได้ร้องหวานก็ได้คุมจังหวะเอก็ได้คุมสายตาคนดูก็ได้คนละคนกันเลยทั้งที่ห่างกันไม่ถึง2 เดือนและนั่นพาเรามาถึงประโยคที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นในคลิปเนี่ยเจ้าตัวพูดแรงถึงขั้นว่าถ้าเวทีนี้ไม่ให้น้องเนเน่ผ่านเข้ารอบก็ยุบรายการทิ้งไปเลยเถอะแล้วยังบอกอีกว่าไม่ว่าผลจะออกมาทางไหนตัวเองพร้อมควักตังค์ซื้อตั๋วไปดูน้องเนเน่เล่นคอนเสิร์ตเดี่ยวทันทีทั้งแบบโปร่งและแบบไฟฟ้าปิดท้ายด้วยการส่งใจให้ไปถึงแชมป์วิตายคุณผู้ชมจับจุดเดียวกับผมไหมฮะตรงคำว่าไม่ว่าผลจะออกมาทางไหนเนี่ยมันคือการบอกไกลๆว่าคุณค่าของเด็กคนนี้ไม่ได้ผูกอยู่กับผลโหวตอีกต่อไปแล้วคนระดับนี้ไม่ได้กำลังเชียร์ผู้เข้าประกวดแต่กำลังพูดถึงศิลปินที่ตัวเองยอมจ่ายเงินไปดูซึ่งคนละสถานะกันโดยสิ้นเชิงกับการยกป้ายให้กำลังใจหน้าจอถ้าให้ผมประเมินนะครับผลพลอยได้ของคลิปนี้จะไม่ใช่คะแนนโหวตเพราะคนดูช่องนี้กระจายอยู่ทั่วโลกส่วนปุ่มโหวตกดได้เฉพาะในอเมริกาแต่มันคือใบรับรองที่ค่ายเพลงกับคนจัดคอนเสิร์ตในยุโรปเขาอ่านกันเพราะเวลาจะเซ็นใครสักคนเขาไม่ได้ดูแค่ยอดวิวเขาดูว่าคนที่รู้จริงในวงการพูดถึงยังไงแล้วหลังจากนี้ใครจะพูดว่าเด็กคนนี้เป็นแค่กระแสชั่วคราวก็ต้องเถียงกับคนที่มีกองทุนวิจัยเรื่องกล่องเสียงของตัวเองก่อนคืนวันอังคารที่25 สิงหาตามเวลาอเมริกาตรงกับเช้า 7 โมงบ้านเราน้องเนเน่จะขึ้นเวทีรอบแข่งจริงในกลุ่มที่2แล้วผลจะรู้เช้าวันถัดไปถ้าชื่อน้องยังอยู่ใน4 คนที่ผ่านก็แปลว่าหูของคนดูอเมริกากับหูของครูสอนร้องเพลงที่เข้มงวดที่สุดคนหนึ่งของโลกฟังออกมาตรงกันพอดีแต่ถ้าไม่ผ่านคำที่แกพูดไว้ในคลิปนั้นก็ยังเป็นจริงอยู่ดีเพราะตัวคอนเสิร์ตใบนั้นแกจองไว้แล้วไม่เกี่ยวกับผลการแข่งขันเลยสักนิด